สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมารีวิวเครื่องบินครับผมหลังจากที่รีวิวรถถังกันมาหลายคลิปแล้วนี่ครับซึ่งคลิปนี้จะมารีวิวเครื่องบินระดับ IV ครับผมคันนี้เลยนั่นก็คือเจ้านะเดี๋ยวหาชื่อก่อนทุกคนBoeing นะครับ F47 นะครับผมเจ้าคันนี้เนี่ยในตัวเกมหรือนะครับตามเพจก็จะบอกว่ามีการพลางตัวที่ดีมากนะครับผมและเป็นเครื่องบินที่บรรทุกอาวุธแบบครบครันนะครับมีหลายๆคนให้ความสนใจกันมากผมรีวิวช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับปกติคันนี้มาตั้งแต่ให้เอาเหรียญแรกนะครับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเจ้าคันนี้ครับ Boeing F47 นี่ครับผมนะเมื่ออัปเกรดทุกสิ่งอย่างแล้วเป็น Mark 3นะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งตัวเวิร์กช็อปแล้วนะครับจะมี HP อยู่ที่ 49,799 นะครับความเร็วอยู่ที่ 1,220 นิดนะครับความเร็ว After Burner นะครับผมอยู่ที่ 2,495 นะครับผมความกล้องตัวอยู่ที่ 72.2 นะครับน้ำหนักบรรทุกครับ 7,000 นิดนะทุกคนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้รูปทรงเนี่ยบอกได้เลยว่าดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมากๆนะแล้วก็ลำใหญ่มากๆด้วยนะครับนะเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างครับอุปกรณ์มีอย่างครบครันเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับตระกูล GBU นะครับที่เอาไว้ทำภารกิจภาคพื้นดินนะครับมีหลากหลายรูปแบบเลยแล้วก็ยังมีขีปนาวุธที่ใช้แบบล็อกเป้าด้วยนะครับในชั้นมาร์ค3แล้วก็มาร์ค2เนาะนะครับนี่ฮะแล้วก็มีการต่อต้านอากาศยานนะครับผมอากาศสู่อากาศนะครับมากมายเช่นเดียวกันเพื่อนๆที่สนใจการเล่นทางอากาศก็สามารถติดตั้งได้แบบครบครันเลยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเต็มพิกัดเลยนะครับผมนะมีทั้งระบบขับนะครับผมนะระบบช่วยนะครับลดการยิงนะครับลดการโดนขีปนาวุธอะไรแบบนี้มีครบนะครับนะมีครบเลยแล้วก็การพรางตัวด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการพรางตัวที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับนะโอเคฮะเมื่อทราบกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของอาวุธที่ติดตั้งกันหน่อยอาวุธที่ติดตั้งนะครับผมนะช่องแรกนะครับเป็นช่องอากาศสู่อากาศนะครับมีให้เลือกอยู่2แบบที่ติดตั้งได้นะครับก็คือลูกนี้แล้วก็ลูกนี้นะครับซึ่งความแตกต่างกันไม่เยอะนะครับผมนะเป็นลูกที่มีความเร็วแตกต่างกันผมเลือกเป็นลูกนี้แล้วกันนะครับมีความเร็ว 1,020 นะครับพิสัยการยิง 1,800 จับเป้าหมายอยู่ที่ 1.19 นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้จับเป้าหมายอยู่ที่ 1.1 แต่ยิง 1,700 คือความเร็วกระสุนมันช้าไปนิดนึงก็เลยไม่ชอบช่องที่2ครับที่ผมติดเป็นแบบนี้คือจริงๆแล้วมันติดภาคพื้นดินได้นะครับตระกูล GBU นะครับผมนี่ฮะ GBU 38 JDAM หรือจะเป็นพวก GBU ตัวนี้เลยก็สามารถทำได้อาวุธหนักของเจ้าตัวนี้จริงๆคือเป็นอาวุธชนิดนี้ครับเป็น X51A นะครับผม Warrior คือผมอ่านถูกไหมเนี่ยถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะมันตัวไอ้นี่มันบังผมนะทุกคนก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวบันทึกภาพมันบังนะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะอันไหนเนี่ยวอลลิเดอร์วอลลิเออร์วอลลิเดอร์เอาเป็นอ่านย่อๆแล้วกันนะครับเป็น X51A นะครับ X51A คงไม่ใช่ X5i อีกนะดูยากจริงๆตัวมันเล็กนะครับใช้มือถือในการอัดนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดได้นะครับวิธีเพื่อนๆอาจจะเห็นว่านะครับช่องติดอาวุธมันมีอยู่แค่นี้ก็จริงนะครับแต่ให้เรามาดูตรงจำนวนแมกกาซีนทุกคนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับนะให้ดูตรงจำนวนแมกกาซีนสมมุติว่าผมติดอันนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นคูณ2ก็คือ2นัดใช่ไหมส่วนช่องนี้นะครับถ้าเราติดอาวุธชนิดนี้ไปเป็นอากาศสู่อากาศจะติดได้ทั้งหมดแมกกาซีน4นัดนะครับทุกคนเขียนอยู่ด้านขวามือว่า4นัดนะครับถ้าติดเป็น GBU ก็จะได้4นัดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเลือกติดได้นะครับจะเป็นทางอากาศหรือทางภาคพื้นดินช่องที่3ครับก็เช่นเดียวกันครับสามารถติดได้แบบเดียวกับช่องที่2เลยนะครับมีให้เลือกเยอะแยะแล้วแต่ความถนัดนะครับซึ่งภาคพื้นดินเนี่ยผมเองจะติดเป็นตัวนี้ไปนะครับนะนี่เลยแบบนี้ครับปึ๊บเดี๋ยวรอโหลดนิดนึงครับทุกคนจะติดเป็น GBU 48นะครับผมซึ่ง
มันจับเป้ามันยิงได้ในระยะ 1,800 นะครับผมบรรทุกไปได้4นัดนะครับในสำหรับช่องที่2ดาเมจเนี่ย 20,000 กว่ากันเลยทีเดียวความเร็วอยู่ที่270 กว่านะครับใช้เป็นเลเซอร์ไกด์เนาะนะครับส่วนช่องนี้นะครับผมจะติดเป็นลูกนี้เลยลูกที่มีดาเมจแรงที่สุดนะครับในเกมแล้วนะครับ36,000นะครับยิงได้ในระยะ 3,000 ทุกคนมันมีดีอยู่ตรงที่ระยะไกลมากๆเลยครับล็อกคือยิงดีมากเลยครับนะล็อกเป้า2จุดนะครับ 2.55 ยิงในระยะ 3,000 นะครับและตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ฮะนะครับเป็นขีปนาวุธนะครับที่ยิงได้ในระยะ 2,900 นะทุกคนนะครับแล้วก็มีดาเมจอยู่ถึง 30,000 แต่ความเร็วกระสุนน่าจะช้าหน่อยนะครับ200กว่าเพราะฉะนั้นผมติดเจ้าตัวนี้ไปครับมีความเร็วเนี่ย 1,700 กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าพุ่งเข้าหาเป้าหมายดีมากๆส่วน GPU นะครับผมจากการยิงเนี่ยผมมองแล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปมีภาพให้ดูในคลิปด้วยบางทีมันเหมือนหลุดเป้าไปเยอะมากนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นที่ตัวผมเล่นก็ไม่แน่ใจนะผมเล่น GPU ไม่ค่อยเก่งด้วยก็มีประมาณนี้โอเคฮะเมื่อทราบข้อมูลพื้นฐานกันเรียบร้อยแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนเรามาเริ่มกันเลยครับผมกับการยิงภาคพื้นดินครับของเจ้าลำนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับผมเพราะว่ายิงได้ไกลมากๆลูกกระสุนล็อกเป้าหมายเนี่ยยิงได้ในระยะ 3,000 เมตรนะครับผมคือสบายๆอ่ะสามารถหลบหลีกนะครับนะหลบหลีกปตอนะครับพวกต่อต้านอากาศยานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนๆสังเกตอาวุธ GBU ให้ดีนะครับผมยิงชุดนี้ไปเนี่ยคือลูกกระสุนเนี่ยไปตรงทางปกตินะครับตามที่เลเซอร์นำทางเนี่ยคือยิงได้ปกติเลยเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะฮะจะยิงอีกชุดหนึ่งนะครับหลังจากที่รีโหลดเนี่ยเจ้า GBU ตัวนี้ครับมีอาการผิดปกติอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปเลยนะครับมันยิงแปลกๆทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีกระสุนของเจ้า GBU ตัวนี้กับลำนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับลำอื่นหรือเปล่านะครับนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับลำอื่นหรือเปล่าแต่สำหรับลำนี้แล้วเห็นได้ชัดเลยว่า GBU มันมีวิธีแปลกๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวได้ดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอตีเขาเรียกว่าตีวงก่อนนะเพื่อนๆดูสังเกตให้ดีนะครับจังหวะนี้นะครับผมยิงลงไปนะครับนี่ดูให้ดีฮะปึ๊บลูกกระสุนมันวิ่งเลยออกไปด้านบนเห็นป่ะทุกคนนะครับด้านบนของจอน่ะไปลูกแล้วนะครับ1 ลูก 2 ลูกครับแล้วไปตกเนี่ยเลยเป้าหมายแบบห่างมากๆกันนู่นน่ะตกในทะเลนู่นน่ะนะครับมันไปตกในทะเลคือห่างไกลจากเป้าหมายมากๆที่ผมทำการเล็งเอาไว้นะครับตอนแรกเห็นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันเป็นบั๊กหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะเล่นเอาผมงงเหมือนกันครับนะอันนี้ยิงแบบล็อกเป้าลงไปครับนะแม่นยำแล้วเนี่ยดูดิเลยขึ้นไปบนหัวอีกแล้วทุกคนดูดินะครับมันไปตกนู่นนะไกลมากนะครับสำหรับในส่วนของ GBU นะครับที่นำทางด้วยเลเซอร์ไกด์นะคืองงจัดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้เห็นแล้วแบบงงๆเลยนะครับนะเสียดายครับคือมันเป็นค่อนข้างบ่อยด้วยนะที่ผมเจอผมก็เลยนำภาพมาให้ดูนะครับสาย GPU เล่นเก่งๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าผมอาจจะใช้ผิดวิธีหรือเปล่าหรือว่ายิงในระยะไม่ถูกต้องไหมหรือว่ายังไงนะครับนะก็มีจุดสังเกตกันนะครับผมสำหรับเจ้า Boeing F47 นะครับสำหรับการใช้ GPU ตัวนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น GPU ประเภท JDAM เนี่ยมันจะมีผลแบบนี้หรือเปล่านะครับตอนที่ผมเล่นไม่ได้ลองติดไปนะครับติดได้ตั้ง9 ลูกนะถ้าเป็นตระกูล JDAM นะครับเรียกได้ว่าภาคพื้นดินเนี่ยเต็มอิ่มครับนี่ฮะจรวดก็ทำงานดีครับไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะสำหรับจรวดอากาศสู่อากาศนะครับไม่มีผิดปกติแต่อย่างใดนะครับไปต่อกันอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเห็นภาพอีกไหมนะคือแม่นะครับเสียดายครับนี่ฮะอันนี้ล็อกเป้าครับและยิงด้วย GPU ตามลงไปครับดูดิมันเหินขึ้นไปเลยนะครับทุกคนมันเหินไปตกกลางทะเลดังด้านมุมขวามือนะครับนู่นนะนั่นนะเกือบตกทะเลทุกคนเล่นเอางงไปเหมือนกันครับเรามาดูในส่วนของการยิงอากาศสู่อากาศกันบ้างหรือการลบนะครับทางอากาศแบบเต็มรูปแบบ
นะครับในโหมดกองบินบอกได้เลยว่าคันนี้ครับนะสามารถติดขีปนาวุธได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธที่ติดจำนวนน้อยแต่ว่าได้ดาเมจเยอะนะครับหรือจะติดแบบกลางๆที่ยิงได้ไกลแล้วก็ได้ดาเมจระดับกลางๆนะครับก็สามารถติดไปได้เลยผมเล่นแล้วรู้สึกไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเล่นกองบินนะครับก็สามารถที่จะลักษณะเป็นซุ่มโจมตียิงจากมุมสูงหรือว่าจะเป็นการนะครับหมุนตัวยิงนะครับนะเล่นระยะก็สามารถทำได้ดีนะครับถึงจะเป็นลำใหญ่ครับแต่ก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวใช้ได้เลยความเร็วไม่ได้เร็วมากนะครับนะไม่ได้เร็วมากขนาดต้องแบบหวือหวานะครับอันนี้ทิ้งดิ่งให้ดูฮะยิงในระยะ1,700นะครับ1,600 1,700ครับสบายลูกกระสุนเนี่ยวิ่ง 1,500 นะครับถึงเป้าหมายได้ค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นโดนแน่นอนฮะนี่ครับอันนี้ยิงบอทหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับรู้สึกจะโดนง่ายลำนี้ไม่มีปืนกลนะครับผมนะลืมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับแต่ก็น่าจะเห็นละเพราะว่าช่องกระสุนช่องการสล็อตการติดอาวุธนั้นไม่มีปืนกลครับกระสุนติดมาทั้งหมดนี่ครับช่อง2ช่อง3เนี่ยผมเลือกเป็นระยะการยิง 2,400 นะครับติดมาได้ประมาณช่องละ4นัดรวมกันก็8นัดนะครับส่วนช่อง1นั้นยิงได้ระยะ 1,800 ก็ติด2ลูกนะครับถือว่าเล่นทางอากาศได้ดีฮะนะครับได้สบายใจพอสมควรนะครับนะถ้าเทียบกันระหว่างเล่นอากาศกับเล่นพื้นดินถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง GBU ที่ยิงแล้วหลุดเป้าออกไปนะครับก็ภาคพื้นดินเนี่ยเพื่อนๆสะใจแน่นอนครับสามารถจะเลือกติดไปได้เยอะมากๆนะครับขีปนาวุธทางภาคพื้นดินเนี่ยเยอะมากๆนะครับจะติดแบบรุนแรงจำนวนน้อยหรือจะติดแบบกลางๆก็ติดได้ทีนึงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะอะ8ลูกนะครับนะ7-8ลูกนะครับบางชนิดนะครับถ้าเป็น GBU JDAM นะครับนะ GBU 28หรืออะไรเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้นะอันนั้นติดได้ถึง10ลูกเลยนะครับคือยิงกันเพลินเลยแต่ก็ได้ดาเมจน้อยหน่อยนะรู้สึกว่าดาเมจประมาณสัก 18,000 อะไรประมาณนี้นะครับแต่10ลูกนี่ก็โอ้โหนี่ครับอาจจะถล่มรถถังได้สัก 2-3 คันแล้วก็บินกลับฐานอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเครื่องบินที่1ลำครับที่เล่นได้สนุกแล้วก็สามารถทำภารกิจได้หลากหลายนะคันนี้มีกล้องจับความร้อนมีอะไรครบนะครับแต่ในตัวอุปกรณ์นั้นผมไม่เห็นกล้องจับความร้อนนะแต่ตอนเล่นสามารถกดได้นะครับกดใช้ได้เนาะซึ่งเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมกดให้ดูแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีก1ลำนะและหลายคนจับตามองครับเพราะว่ามันบินแล้วพลางตัวได้ดีแล้วก็ยิงในระยะที่ค่อนข้างไกลด้วยนะครับนี่ฮะอันนี้ไล่ลงมาครับ1,900แล้วความสูงอยู่ที่ระดับ1,900ครับจับเป้าหมายครับปุ๊บปั๊บยิงแบบนี้เลยโอ้โหบึ้มบั้มครับนะกระสุนเยอะครับยิงเต็มที่ฮะงานนี้ไม่กลัวหมดครับเรียกได้ว่ามีคิวแน่นอนฮะนะครับนี่ไงสบายเลยครับสวยๆฮะผมเองก็ยิงไม่ยั้งเลยนะทุกคน ผมเองก็ติดครับกะว่าเขาเปิดแฟร์นะครับนัดแรกครับยิงนัด2นัด3ตามเลยนะครับแล้วก็อาศัยจังหวะนะครับนี่โดนกวดทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าจะรอดไหมอุ้ยนี่ครับยังตามมาอีกทุกคนก็ยังมีตามมาครับโดนยิงครับขนาดนะครับเราเข้าไปเติมอาวุธเติมเลือดโอ้โหเกือบแตกไปเหมือนกันครับถือว่าความเร็วใช้ได้นะครับ 2,400 2,500 นี่ครับโอ้โหยังตามมาอีกทุกคนดูดิเฮ้ยตามไม่เลิกอะไรคันนี้อ้าวหลุดออกจากเรดาร์ไปแล้วทุกคนสงสัยโดนยิงระเบิดไปแล้วครับนะตามมาขนาดนี้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Boeing F47 นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินที่หลายๆคนจับตามองแล้วก็นะครับผมเองอาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับเรามาดูกันว่าเราจะรีวิวคันไหนกันอย่าลืมนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบใจก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆฮะผมเองก็ยังอยากจะคุยกับเพื่อนอยู่เสมอนะและเกมนี้นะครับผมหยุดเล่นไปนานก็อาจจะขับไม่คล่องพูดไม่ถูกตรงไหนบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะแล้วไปเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอให้เพื่อนโชคดีและเล่นเกมนี้อย่างมีความสุขลืมบอกไปเดี๋ยวผมจะกลับมาสตรีมเร็วๆนี้นะครับนะในช่วงของเวลามืดๆหน่อยนะครับ
อาจจะต้องเลทเวลาจากเดิมขึ้นไปอีกนิดนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันนั้นมีภารกิจต้องทำค่อนข้างเยอะเนาะอาจจะต้องดันเวลาขึ้นไปอาจจะเป็น2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับสำหรับเกมนี้ทุกวันจันทร์อังคารพุธเหมือนเดิมนะครับถ้าผมจะสตรีมก็ไว้รอติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม